จะมีใครในใต้ล่าที่ถูกโบยจนเกือบตายแต่กลับถามพระยาคำเดียวว่าลิ้นของข้ายังอยู่ดีไหมเพราะสำหรับชายที่ชื่อจางอีตราบใดที่ลิ้นยังขยับได้แผ่นดินทั้ง7แคว้นก็อยู่ในกำมือเขาโดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 22 ลิ้นพลิกแผ่นดินตอนที่2จางอียอดนักปั่นผู้ทำลายพันธมิตร6แคว้นท่านผู้ฟังครับสายลมแห่งยุคจั้นกัวหรือยุคสงครามระหว่างแคว้นไม่เคยพัดผ่านทุ่งหญ้าใดโดยไม่ทิ้งกลิ่นคาวเลือดเอาไว้นี่คือยุคสมัยที่แผ่นดินจีนแตกออกเป็น7แว่นแคว้นใหญ่ทุกแคว้นต่างจ้องจะกลืนกินกันเองกองทัพรถม้าศึกนับหมื่นทหารราบติดอาวุธนับแสนถูกส่งออกไปเข็นฆ่ากันปีแล้วปีเล่าทว่าท่ามกลางเสียงกลองศึกที่ดังกึกก้องและหาธนูที่บดบังแสงตะวันกลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้สวมเสื้อเกราะไม่ได้ถือทวนยาวแต่พวกเขากลับมีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายแว่นแคว้นต่างๆได้เพียงแค่การขยับริมฝีปากคนกลุ่มนี้ถูกขนานนามว่าจ้งเหิงเจียหรือสำนักนักการทูตและนักยุทธศาสตร์หากเราจะพูดถึงจุดกำเนิดของยอดคนเหล่านี้เราต้องเดินทางลึกเข้าไปในหุบเขาอวินเมิงดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกเร้นลับตลอดทั้งปีที่นั่นคือที่ตั้งของสำนักหุบเขาปีศาจซึ่งมีปรมาจารย์ผู้หนึ่งเร้นกายอยู่นามของท่านคือกุยกู่จือหรือที่คนแต้จิ๋วในบ้านเราคุ้นเคยกันในนามกุยแก้วจือปรมาจารย์ท่านนี้ไม่ได้สอนจริยธรรมแบบขงจื้อไม่ได้สอนเรื่องความเมตตาปราณีแต่สิ่งที่ท่านถ่ายทอดให้แก่ศิษย์คือศิลปะแห่งการควบคุมมนุษย์และพลิกฟ้าคว่ำดินการอ่านกิเลสการยุแยงตะแคงรั่วและการใช้คำพูดเป็นคมดาบเพื่อเชือดเฉือนศัตรูโดยไร้ร่องรอยและในบรรดาศิษย์นับร้อยนับพันมีชายหนุ่ม2 คนที่โดดเด่นทะลุม่านหมอกแห่งหุบเขาปีศาจขึ้นมาคนหนึ่งคือซูฉินหรือโซฉินผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมลุ่มลึกราวกับมหาสมุทรที่ไร้ก้นบึ้งส่วนอีกคนหนึ่งคือจางอีหรือเตียอีผู้มีวาทศิลป์ดุดันร้อนแรงและพลิกแพลงได้ราวกับพายุไฟทั้งสองเรียนรู้ตำราพิชัยสงครามลับด้วยกันกินนอนด้วยกันประลองปัญญากันทุกเมื่อเชื่อวันในหน้าพงศาวดารดั้งเดิมนั้นบรรยายภาพของทั้งสองไว้ราวกับเหรียญ2 ด้านที่ไม่อาจแยกจากกันได้เป็นมิตรแท้ที่ต่างฝ่ายต่างรู้อกรู้ใจกันอย่างลึกซึ้งตามท้องเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีสู้ฉินคือผู้ที่ลงจากเขาไปก่อนเขาเผชิญกับความล้มเหลวอย่างแสนสาหัสจนครอบครัวรังเกียจแต่ด้วยความมุมานะอย่างยิ่งยวดถึงขั้นเอาเหล็กแหลมทิ่มขาตัวเองยามง่วงหลับเพื่ออ่านตำราในที่สุดเขาก็พังงาดขึ้นมากลายเป็นผู้กุมตราประทับนายกรัฐมนตรีถึง6แคว้นสร้างกลยุทธ์เหอจ้งหรือแนวตั้งรวบรวมแคว้นฉีฉู่เยียนห่านเว่ยและเจ้าเข้าด้วยกันเป็นกำแพงมนุษย์อันมหึมาปิดตายเส้นทางขยายอำนาจของแคว้นฉินแห่งทิศตะวันตกจนพวกเขาก้าวไม่ออกไปถึง15 ปีเต็มแต่ท่านผู้ฟังครับคนระดับซูฉินย่อมรู้ดีกว่าใครว่าพันธมิตร6แคว้นที่เขาปั้นขึ้นมากับมือนั้นแท้จริงแล้วมันเปราะบางยิ่งกว่าเปลือกไข่แคว้นทั้ง6ต่างมีผลประโยชน์ทับซ้อนต่างหวาดระแวงว่าใครจะหักหลังใครก่อนสิ่งที่ซูฉินต้องการอย่างยิ่งยวดในเวลานั้นไม่ใช่กองทัพที่ใหญ่ขึ้นแต่คือไส้ศึกระดับมันสมองที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของอ๋องแคว้นฉินเพื่อคอยดึงรั้งไม่ให้แคว้นฉินบุกทำลายพันธมิตรของเขาและคนเดียวในใต้ล่าที่ฉลาดพอจะทำภารกิจนี้ได้มีเพียงศิษย์ผู้น้องของเขาจางอีเท่านั้นซูฉินรู้ดีว่าจางอีเป็นคนเย่อหยิ่งและทะนงตัวหากไปขอร้องดีๆจางอีไม่มีทางยอมเป็นเบี้ยล่างให้แน่ซูฉินจึงจัดฉากละครโรงใหญ่ที่โหดร้ายที่สุดขึ้นเมื่อจางอีเดินทางมาขอพึ่งพิงซูฉินที่กำลังเรืองอำนาจซูฉินกลับปล่อยให้เพื่อนรักยืนตากลมหนาวอยู่หน้าจวนถึง3 วัน 3 คืนเมื่ออนุญาตให้เข้ามาพบก็จัดให้นั่งในที่ของบ่าวไพร่เอาอาหารชั้นเลวที่ใช้เลี้ยงสุนัขมาให้จางอีกินท่ามกลางสายตาเหยียดหยามของขุนนางนับร้อย
ซูฉินใช้คำพูดถากถางดูถูกสติปัญญาของจางอีอย่างสาดเสียเทเสียประจานความยากไร้ของเขาจนจางอีแทบกระอักเลือดท่านผู้ฟังลองหลับตาและดำดิ่งลงไปในความรู้สึกของจางอีในวินาทีนั้นดูสิครับบัณฑิตผู้ทรงภูมิที่หวังจะมาพึ่งพิงมิตรแท้กลับถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรีจนแหลกลานกลางท้องพระโรงความอับอายความโกรธแค้นและความรู้สึกถูกทรยศมันสุมทับกันจนกลายเป็นเพลิงนรกในใจจางอีกำหมัดแน่นกัดฟันจนเลือดซิบเขาเดินหันหลังออกจากจวนของซูฉินด้วยดวงตาที่วาวโรดไปด้วยไฟแค้นเขาตั้งปณิธานว่าเมื่อซูฉินไปได้ดีกับหกแคว้นเขาจะมุ่งหน้าไปตะวันตกเพื่อเข้าร่วมกับแคว้นฉินและเขาจะใช้มันสมองของเขานี่แหละทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ซูฉินสร้างขึ้นมาให้ย่อยยับคามือนั่นคือสิ่งที่ซูฉินต้องการครับเมื่อจางอีเดินทางมุ่งหน้าสู่แคว้นฉินซูฉินได้แอบส่งคนสนิทปลอมตัวเป็นพ่อค้ารวมนั่งรถม้าไปกับจางอีคอยจ่ายเงินทองเป็นค่าเดินทางและค่าติดสินบนขุนนางแคว้นฉินให้จางอีทั้งหมดโดยไม่ให้จางอีรู้ตัวจนกระทั่งจางอีได้เข้าเฝ้าอ๋องแคว้นฉินและได้รับตำแหน่งสำคัญพ่อค้าลึกลับผู้นั้นจึงเฉลยความจริงว่าทุกแดงบาทที่ใช้จ่ายและความแค้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือความปรารถนาดีจากซูฉินผู้เป็นศิษย์พี่จางอีเมื่อได้ฟังความจริงก็ถึงกับทอดถอนใจและยอมรับว่าตนเองยังตกอยู่ในหลุมพรางของศิษย์พี่และขอให้คำมั่นว่าตราบใดที่ซูฉินยังมีชีวิตอยู่แคว้นฉินจะไม่ยกทัพไปตีหกแคว้นเด็ดขาดช่างเป็นเรื่องราวที่ซาบซึ้งและสะท้อนความลึกล้ำของกลยุทธ์ระดับปรมาจารย์ใช่ไหมครับท่านผู้ฟังแต่นี่แหละครับคือจุดที่ความสนุกของประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้นเพราะเรื่องราวทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเพิ่งเล่าไปนั้นมันอาจจะเป็นเพียงเรื่องแต่งระดับบล็อกบัสเตอร์ของคนโบราณท่านผู้ฟังครับให้เรากระโดดข้ามการเวลามาในยุคปัจจุบันเมื่อช่วงปีคริสตศักราช 1973 ณ เมืองฉางซามณฑลหูหนานนักโบราณคดีได้ทำการขุดค้นสุสานโบราณหมายเลข 3 แห่งหมาหวังตุยภายใต้ชั้นดินที่ปิดทับมานานกว่า 2,000 ปีพวกเขาค้นพบม้วนผ้าไหมที่จารึกตัวอักษรโบราณไว้มากมายและหนึ่งในนั้นคือเอกสารสำคัญที่ชื่อว่าจ้านกัวจ้งเหิงเจียชูหรือบันทึกสำนักนักการทูตยุคจ้านกัวเมื่อนักประวัติศาสตร์ได้ค่อยๆถอดรหัสอักษรบนผ้าไหมทีละตัวทีละประโยคพวกเขาก็ต้องตกตะลึงจนแทบตกเก้าอี้เพราะเนื้อหาในบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่และมีความน่าเชื่อถือสูงลิ่วชิ้นนี้ระบุช่วงเวลาชีวิตของซูฉินและจางอีเอาไว้คนละเส้นเวลาอย่างสิ้นเชิงบันทึกบนผ้าไหมเปิดเผยว่าจางอีนั้นมีชีวิตอยู่และสร้างชื่อเสียงโด่งดังในแคว้นฉินก่อนหน้าซูฉินยาวนานมากจางอีเสียชีวิตลงในช่วงประมาณปีที่ 309 ก่อนคริสตกาลในขณะที่ซูฉินนั้นเพิ่งจะเริ่มมีบทบาททางการเมืองและเรื่องอำนาจสูงสุดในช่วงหลังปีที่ 284 ก่อนคริสตกาลนั่นหมายความว่าซูฉินและจางอีมีชีวิตห่างกันหลายสิบปีพวกเขาไม่มีทางเป็นศิษย์ร่วมสำนักรุ่นเดียวกันไม่มีทางนั่งกินข้าวหม้อเดียวกันและที่สำคัญที่สุดละครฉากใหญ่ที่ซูฉินแกล้งหักหน้าจางอีเพื่อส่งไปแคว้นฉินไม่มีทางเกิดขึ้นจริงการค้นพบนี้สั่นสะเทือนวงการประวัติศาสตร์จีนอย่างรุนแรงนำมาสู่ทฤษฎีและการถกเถียงมากมายบางตำราถึงกับตั้งข้อสังเกตในมุมที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นว่าหรือแท้จริงแล้วซูฉินและจางอีอาจจะเป็นเพียงคนคนเดียวกันทฤษฎีนี้เสนอว่าในยุคแห่งความสับสนวุ่นวายอาจจะมีนักยุทธศาสตร์อัจฉริยะเพียงคนเดียวที่นำเสนอกลยุทธ์ทั้งสองแบบทั้งการรวมกลุ่มแนวตั้งเพื่อต้านมหาอำนาจและการจับมือแนวนอนเพื่อทำลายการรวมกลุ่มแต่เมื่อเรื่องราวถูกเล่าขานปากต่อปากผ่านการเวลาผู้คนในยุคหลังต้องการสร้างภาพตัวแทนที่ชัดเจนให้กับแนวคิดที่ขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วนี้พวกเขาจึงสร้างบุคลิกของซูฉินให้เป็นตัวแทนของแนวตั้งที่เยือกเย็นและรวบรวมมวลชนและสร้างจางอีให้เป็นตัวแทนของแนวนอนที่ดุดันและเชี่ยวชาญการทำลายล้างเพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาหยินและหยางของจีนที่ทุกสิ่งต้องมีคู่ตรงข้ามเสมออีกทฤษฎีหนึ่งที่นักวิชาการเชื่อถือกันมากคือความจริงที่ว่า
จางอีเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงและสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ไว้ก่อน แต่ในยุคต่อมาเมื่อมีนักการทูตคนอื่นๆพยายามจะสร้างกลยุทธ์รวม6แคว้นพวกเขาก็ได้นำเอาชื่อของซูฉินซึ่งอาจจะเป็นนักการทูตที่มีชื่อเสียงในยุคหลังมาผูกเรื่องราวร้อยรัดเข้ากับจางอีในอดีตเพื่อสร้างความชอบธรรมและยกระดับเกียรติประวัติของซูฉินให้ดูยิ่งใหญ่ทัดเทียมกับจางอีโดยใช้วิธีนำเอาเรื่องราวของนักการทูตคนอื่นในยุคจางอีมาสวมรอยว่าเป็นผลงานของซูฉินแทนจนกลายเป็นพงศาวดารที่เราอ่านกันอยู่ความจริงเป็นเช่นไรนั้นการเวลาได้กลืนกินหลักฐานเหล่านั้นไปจนหมดสิ้นแล้วครับท่านผู้ฟังแต่ในฐานะที่เรากำลังเสพมหากาพย์เลียดกกซึ่งถูกร้อยเรียงผ่านวรรณกรรมพงศาวดารที่ตกทอดมาหลายยุคสมัยความงดงามของการเล่าเรื่องย่อมสำคัญไม่แพ้ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เพราะไม่ว่าพวกเขาจะเป็นเพื่อนรักที่แกล้งทรยศกันหรือเป็นเพียงคนละยุคสมัยที่ถูกจับมาผูกเรื่องเข้าด้วยกันสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือจางอีคือสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคผู้ที่ใช้เพียงคำพูดและสติปัญญาพลิกโฉมหน้าแผ่นดินจีนไปตลอดกาลและเพื่ออรรถรสแห่งความเข้มข้นในระดับมหากาพย์ข้าพเจ้าขอพาทุกท่านก้าวเดินไปตามเส้นทางของพงศาวดารดั้งเดิมเส้นทางที่เชื่อว่าจางอีคือมนุษย์ปุถุชนที่มีเลือดมีเนื้อมีความเจ็บปวดและมีความแค้นที่ฝังลึกทะลุกระดูกเพราะก่อนที่ชายผู้นี้จะก้าวขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดในแคว้นฉินและชี้หน้าด่ากราดบรรดาอ๋องทั้ง7แคว้นได้นั้นเขาต้องก้าวผ่านนรกบนดินที่โหดร้ายที่สุดมาก่อนนรกที่ไม่ได้เกิดจากคมหอกคมดาบแต่เกิดจากความอายุติธรรมและการถูกใส่ร้ายจนร่างกายแทบแหลกเหลวชะตากรรมแบบไหนกันที่เปลี่ยนบัณฑิตผู้มีความหวังให้กลายเป็นปีศาจผู้พร้อมจะกลืนกินทุกพันธมิตรท่านผู้ฟังครับโลกในยุคจั้นกั่วนั้นไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความยุติธรรมไม่ได้มีพื้นที่ว่างสำหรับผู้พ่ายแพ้และที่สำคัญที่สุดมันแทบจะไม่มีที่ยืนให้กับคนเก่งที่ไร้ซึ่งชาติกำเนิดและเส้นสายหลังจากที่จางอีก้าวลงจากหุบเขาปีศาจเขาไม่ได้มีกองทัพต้อนรับไม่ได้มีรถม้าเทียมม้าฝีเท้าดีสิ่งเดียวที่เขาพกติดตัวมาคือความรู้ระดับพลิกฟ้าคว่ำดินที่อัดแน่นอยู่ในสมองและความทะเยอทะยานที่ลุกโชนอยู่ในอกเขาหวังเหลือเกินครับว่าจะใช้สติปัญญาที่ร่ำเรียนมานี้คอยเป็นกุญซือชี้แนะเหล่าเจ้าผู้ครองแคว้นเพื่อสร้างความยิ่งใหญ่และจารึกชื่อของตนลงในหน้าประวัติศาสตร์แต่โลกแห่งความเป็นจริงนั้นช่างโหดร้ายและเย็นชาการเดินทางเร่ร่อนไปตามแคว้นต่างๆของจางอีเต็มไปด้วยความขมขื่นเสื้อผ้าที่เคยดูดีก็เริ่มเก่าขาดซอมซ่อรองเท้าฟางสึกหรอจากการเดินเท้าข้ามภูเขาและแม่น้ำสายแล้วสายเล่าทุกครั้งที่เขาไปเยือนจวนของเหล่าขุนนางหรือผู้มีอำนาจเพื่อขอเสนอวิสัยทัศน์สิ่งที่บัณฑิตยากไร้ผู้นี้ได้รับกลับมามีเพียงสายตาที่มองเหยียดตั้งแต่หัวจรดเท้าประตูจวนที่ปิดกระแทกใส่หน้าและคำปฏิเสธที่บาดลึกถึงกระดูกดำผู้คนในยุคนั้นตัดสินกันที่เปลือกนอกครับท่านผู้ฟังไม่มีใครยอมเสียเวลาฟังยุทธศาสตร์ชาติจากชายพเนจรที่แม้แต่ข้าวจะกินยังแทบไม่มีตกถึงท้องจนกระทั่งวันหนึ่งโชคชะตาได้พัดพาให้เขาเดินทางรอนแรมมาถึงแคว้นฉู่มหาอำนาจแห่งแดนใต้ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยขุนนางผู้มั่งคั่งที่แคว้นฉู่นี้เองจางอีได้มีโอกาสพึ่งพิงและเข้ารับใช้เป็นแขกในจวนของเจ้าหยางสมุหนายกผู้ยิ่งใหญ่ผู้กุมอำนาจล้นฟ้าแห่งแคว้นฉู่สำหรับจางอีแล้วนี่คือโอกาสทองนี่คือเวทีที่เขาจะได้แสดงฝีปากให้โลกประจักษ์แต่เขาหารู้ไม่เลยว่าเวทีแห่งนี้จะกลายเป็นลานประหารที่เกือบจะพรากชีวิตของเขาไปตลอดกาลวันหนึ่งเจ้าหยางได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ครั้งใหญ่ขึ้นที่จวนของตนเพื่อต้อนรับแขกเรือขุนนางและเหล่าผู้ติดตามบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความหรูหราอลังการสุราเลิศรสถูกรินไม่ขาดสายเสียงดนตรีบรรเลงขับกล่อม
ท่ามกลางความเมามายและเสียงหัวเราะเจ้าหยางซึ่งกำลังอยู่ในอารมณ์สุนทรีได้นำเอาของล้ำค่าประจำตระกูลออกมาโอ้อวดต่อหน้าแขกทุกคนมันคือหยกวิเศษที่มีมูลค่าควรเมืองงดงามไร้ทิฏฐิและส่องประกายเย้ายวนใจผู้ที่ได้พบเห็นแขกทุกคนต่างรุมล้อมชื่นชมและส่งต่อหยกชิ้นนั้นให้กันดูด้วยความตื่นตาตื่นใจจางอีเองก็อยู่ในงานนั้นเขานั่งอยู่ตรงมุมหนึ่งเฝ้ามองความมั่งคั่งที่ตนเองไม่เคยสัมผัสทว่าในขณะที่งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนานถึงขีดสุดจู่ๆความโกลาหลก็บังเกิดขึ้นหยกหายไปไหนหยกของข้าหายไปเสียงตะโกนของเจ้าหยางดังผ่าความครื้นเครงบรรยากาศที่เคยชื่นมื่นกลับกลายเป็นความตึงเครียดและเงียบสงัดราวกับป่าช้าทุกคนต่างมองหน้ากันลึกลักทหารยามถูกเรียกเข้ามาปิดล้อมจวนทันทีการค้นหาตัวหัวขโมยเริ่มต้นขึ้นท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงสถานการณ์ในตอนนั้นดูนะครับในห้องที่เต็มไปด้วยขุนนางผู้ดีมีตระกูลแต่งกายด้วยผ้าไหมเนื้อดีมีฐานะร่ำรวยกันทุกคนแล้วใครล่ะที่น่าจะเป็นหัวขโมยมากที่สุดสายตาทุกคู่ไม่ได้มองหาหลักฐานไม่ได้พิจารณาถึงเหตุและผลแต่มันพุ่งตรงไปที่คนแปลกหน้าเพียงคนเดียวในงานคนที่สวมเสื้อผ้าเก่าสำซ้อคนที่มีสีหน้าหิวโหยและยากไร้ที่สุดสายตาทุกคู่พุ่งไปที่จางอีต้องเป็นมันแน่ๆไอ้บัณฑิตตกยากนี่แหละที่ขโมยไปมันยากจนข้นแค้นขนาดนี้เห็นของมีค่าก็ต้องเกิดความโลภเป็นธรรมดาเสียงซุบซิบนินทากลายเป็นข้อกล่าวหาที่ดังกึกก้องจางอีถูกลากตัวออกไปอยู่กลางลานจวนเขาพยายามอธิบายพยายามใช้ตรรกะและเหตุผลชี้แจงความบริสุทธิ์ของตนแต่ในเวลานั้นเหตุผลไม่มีความหมายเมื่อเผชิญหน้ากับอคติเจ้าหยางซึ่งกำลังโกรธจัดที่ของรักของหวงหายไปไม่สนใจที่จะสืบสวนหาความจริงเขาต้องการเพียงแค่ใครสักคนมารับผิดชอบและจางอีคือแพะรับบากที่สมบูรณ์แบบที่สุดตีมันโบยมันจนกว่ามันจะยอมรับสารภาพเจ้าหยางออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมทหารร่างกำยำหลายนายก้าวเข้ามาพร้อมกับไม้พรองและหวายเส้นเขื่องจางอีถูกจับกดลงกับพื้นหินอันเย็นเฉียบและแล้วนรกบนดินก็เริ่มต้นขึ้นเพี้ยเพี้ยเพี้ยเสียงหวายฟาดลงบนแผ่นหลังของจางอีดังสะท้อนไปทั่วลานจวนทุกครั้งที่ไม้กระทบเนื้อเลือดสีสดก็สาดกระเซ็นเสื้อผ้าที่เก่าขาดอยู่แล้วถูกตีจนขาดฝังเข้าไปในเนื้อจางอีกัดฟันแน่นจนเลือดไหลซึมออกจากมุมปากความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วสัพพังกายราวกับถูกไฟเผาทหารเหล่านั้นลงมืออย่างหนักหน่วงไร้ซึ่งความปราณีพวกเขาหวังเพียงให้บัณฑิตผู้นี้ทนความเจ็บปวดไม่ไหวและปริปากสารภาพออกมาสารภาพมาเจ้าเอาหยกไปซ่อนไว้ที่ไหนทหารตะคอกถามแต่ท่านผู้ฟังครับสิ่งที่ทำให้ผู้คนในยุคหลังต้องคารวะในความเด็ดเดี่ยวของจางอีไม่ใช่สติปัญญาของเขาเพียงอย่างเดียวแต่มันคือความทรหดของจิตใจจางอีถูกตีจนเนื้อแตกยับเยินกระดูกแทบจะปริร้าวสติสัมปชัญญะเริ่มเลือนรางเต็มทีแต่เขาก็ไม่ยอมเอ่ยปากรับสารภาพในสิ่งที่ตนไม่ได้ก่อเขาเลือกที่จะตายอย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยตราบาปของการเป็นหัวขโมยเมื่อเห็นว่าตีจนจางอีแน่นิ่งไปลมหายใจรวยรินใกล้จะขาดร้อนๆและยังคงไม่ได้คำสารภาพใดๆเจ้าหยางจึงโบกมือด้วยความรำคาญสั่งให้ทหารนำร่างที่บอบช้ำราวกับก้อนเนื้อเละๆของจางอีไปโยนทิ้งไว้ข้างถนนนอกจวนปล่อยให้รอความตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนสุนัขข้างถนนตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใดเมื่อจางอีถูกคนลากกลับมาถึงบ้านเรือนไม้เก่าๆของตนภรรยาของเขาเห็นสภาพผู้เป็นสามีก็ถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นนางกรีดร้องและปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายใครน้ำตาของนางหยดลงบนบาดแผลที่เวอะหวะของสามีนางค่อยๆเช็ดคราบเลือดและดินโคลนออกจากใบหน้าของเขาพร้อมกับพร่ำบ่นด่าทอโชคชะตาท่านดูเอาเถิด
นี่หรือคือผลตอบแทนของการร่ำเรียนตำรา นี่หรือคือสิ่งที่สติปัญญาและความทะเยอทะยานมอบให้กับท่าน หากท่านทำไร่ไถนาอยู่กับบ้านเหมือนคนปกติ ไม่มัวแต่วิ่งตามความฝันบ้าๆบอๆหวังจะเป็นใหญ่เป็นโต ท่านคงไม่ต้องมามีสภาพปางตาย ถูกคนเขาเหยียบย่ำราวกับเดรัจฉานเช่นนี้ เสียงร้องไห้และคำตัดพ้อของภรรยาดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาทของจางอีในห้วงเวลานั้นที่ความเป็นและความตายห่างกันเพียงเส้นด้ายบางๆจางอีค่อยๆลืมตาขึ้นดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวังบัดนี้กลับมืดมิดและเย็นเยียบราวกับก้นเหวลึกเขาขยับกรามที่บวมช้ำค่อยๆเผยริมฝีปากที่แห้งผากและเต็มไปด้วยคราบเลือดออกมาเขาไม่ได้เอ่ยปากขอโทษภรรยาเขาไม่ได้โอดครวญถึงความเจ็บปวดและเขาไม่ได้สาปแช่งเจ้าหยางแต่เขาถามภรรยาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาทว่าหนักแน่นจนหน้าขนลุกว่าเจ้าลองดูที่ปากของข้าทีลิ้นของข้ามันยังอยู่ดีหรือไม่ภรรยาของเขาชะงักไปชั่วครู่ทั้งตกใจและเวทนาในความเลื่อนลอยของสามีนางปาดน้ำตาชะโงกหน้าเข้าไปดูแล้วตอบกลับไปสะอื้นไปว่าลิ้นของท่านยังอยู่วินาทีนั้นเองครับท่านผู้ฟังรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวและเยือกเย็นที่สุดก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่บอบช้ำของจางอีถ้าลิ้นของข้ายังอยู่ก็เพียงพอแล้วประโยคสั้นๆนี้ไม่ใช่คำพูดของคนเสียสติครับแต่มันคือปฐมบทของการเอาคืนที่เจ็บแสบที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์จีนเหตุการณ์เลือดครั้งนี้ได้ฆ่าบัณฑิตผู้ใส่ซื่อให้ตายจากไปและให้กำเนิดปีศาจทางการทูตขึ้นมาแทนที่จางอีตระหนักรู้อย่างถ่องแท้แล้วว่าโลกใบนี้ไม่เคยเคารพคนดีโลกใบนี้ไม่เคารพความบริสุทธิ์แต่โลกใบนี้สยบยอมต่ออำนาจและความไร้ปราณีเท่านั้นและอาวุธเดียวที่เขาจะใช้ในการทวงคืนทุกสิ่งใช้ในการพลิกฟ้าคว่ำดินและใช้ในการบดขยี้คนที่เคยดูถูกเขาก็คือลิ้น3 นิ้วที่ยังคงพลิ้วไหวอยู่ในปากของเขานี่เองหลังจากที่รักษาบาดแผลทางกายจนหายสนิทจางอีรวบรวมข้าวของที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดเขายืนมองแผนที่ของแผ่นดินทั้ง7 แคว้นในขณะที่ผู้คนมากมายต่างพากันหลั่งไหลไปสวามิภักดิ์ต่อพันธมิตร6 แคว้นตามแนวคิดของสำนักขงจื้อและกลยุทธ์ของผู้อื่นจางอีกลับหันหลังให้กับ6 แคว้นเหล่านั้นเขาเบนเข็มทิศมุ่งหน้าสู่ดินแดนทิศตะวันตกมุ่งหน้าสู่แคว้นที่ได้ชื่อว่าป่าเถื่อนดุร้ายและกระหายเลือดที่สุดแคว้นฉินเขาไม่ได้ไปเพื่อขอทานความเมตตาแต่เขาจะเอากระบี่ที่มองไม่เห็นไปมอบให้กับพยัคฆ์ร้ายเพื่อให้มันใช้ฉีกกระชากเหยื่อทั่วแผ่นดินเขาจะเสนอกลยุทธ์แนวนอนหรือเลี่ยนเหิงเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของ6 แคว้นให้แตกเป็นสิ่งเสี่ยงแคว้นฉินกำลังต้องการสถาปนิกผู้สร้างความพินาศและจางอีก็พร้อมแล้วที่จะรับงานนี้ท่านผู้ฟังครับเมื่อบุรุษผู้แบกความแค้นเต็มแผ่นหลังเดินทางฝ่าลมหนาวไปจนถึงราชสำนักแคว้นฉินเขาจะใช้ลิ้น3 นิ้วของเขาเกลี้ยกล่อมฉินหุยหวนอ๋องผู้หญิงทนงให้ยอมมอบอำนาจและกองทัพไว้ในมือของเขาได้อย่างไรกลยุทธ์แนวนอนที่แท้จริงแล้วมันทำงานอย่างไรกันแน่ทำไมมันถึงน่ากลัวจนทำให้6 แคว้นต้องสั่นสะท้านท่านผู้ฟังครับสายลมหนาวแห่งทิศตะวันตกพัดโหมกระหน่ำข้ามผ่านด่านหานกู่กวนอันสูงตระหง่านเข้าสู่เมืองเสียนหยางนครหลวงแห่งแคว้นฉินที่นี่คือดินแดนของชนเผ่าที่ถูกแว่นแคว้นทางตะวันออกมองว่าเป็นพวกป่าเถื่อนแต่ในความป่าเถื่อนนั้นกลับซ่อนไว้ซึ่งกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดกฎหมายที่เข้มงวดที่สุดและความทะเยอทะยานที่จะกลืนกินทั้งแผ่นดินทว่าในเวลานั้น
แคว้นฉินกลับตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกชินหุ้ยเหวินอ๋องผู้ครองแคว้นฉินทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยความหงุดหงิดพระองค์มีกองทัพที่พร้อมรบมีขุนพลที่กระหายเลือดแต่กลับไม่สามารถขยับเขยื้อนทัพออกไปนอกด่านได้เลยแม้แต่ก้าวเดียวนั่นเป็นเพราะกำแพงมนุษย์อันมหึมาที่เกิดจากกลยุทธ์แนวตั้งได้ผูกมัดแคว้นทั้ง6ทางตะวันออกเข้าด้วยกันหากฉินขยับตีแคว้นใดแคว้นหนึ่งอีก5แคว้นที่เหลือจะยกทัพมาตลบหลังทันทีชินหุ้ยเหวินอ๋องทรงอึดอัดราวกับพยัคฆ์ติดจั่นทรงรอคอยกุญแจที่จะมาไขพันธนาการนี้และแล้วในวันหนึ่งบุรุษผู้มีรอยแผลเป็นเต็มแผ่นหลังและแววตาเยือกเย็นก็ก้าวเข้ามาในท้องพระโรงเขาคือจางอีการพบกันระหว่างจางอีและฉินหุ้ยเหวินอ๋องไม่ใช่การคุกเข่าขอความเมตตาเยี่ยงขุนนางทั่วไปแต่เป็นการประลองปัญญาที่เต็มไปด้วยวาทศิลป์อันเฉียบคมจางอีไม่ได้เริ่มบทสนทนาด้วยการเยินยอความยิ่งใหญ่ของแคว้นฉินแต่เขาเริ่มต้นด้วยการชี้จุดตายของพันธมิตร6แคว้นให้ฉินหุ้ยเหวินอ๋องเห็นอย่างทะลุปรุโปร่งตาอ๋องจางอีเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวานท่านทรงเกรงกลัวพันธมิตรแนวตั้งของแคว้นตะวันออกหรือพะยะค่ะในสายตาของข้าน้อยพันธมิตร6แคว้นนั้นไม่ต่างอะไรกับฝูงสุนัขป่าที่มารวมตัวกันเพียงเพราะเห็นพยัคฆ์ร้ายอย่างแคว้นฉินพวกมันดูเหมือนจะสามัคคีแต่แท้จริงแล้วต่างฝ่ายต่างก็จ้องจะกินเนื้อกันเองจางอีก้าวเดินไปมากลางท้องพระโรงพร้อมกับอธิบายกลยุทธ์ของเขาอย่างช้าๆชัดเจนและทรงพลังเขาเสนอให้แคว้นฉินเลิกใช้วิธีส่งกองทัพไปทุบตีกำแพงหินตรงๆแต่ให้ใช้วิธีหว่านล้อมและติดสินบนเพื่อดึงเอาบางแคว้นมาเป็นพวกและใช้ผลประโยชน์ยั่วยุให้แคว้นเหล่านั้นแตกคอกันเองท่านเพียงแค่โยนชิ้นเนื้อที่ชุ่มเลือดลงไปในฝูงสุนัขป่านั้นแล้วนั่งดูพวกมันกัดกันเองจนบาดเจ็บเมื่อนั้นพันธมิตรแนวตั้งก็จะพังทลายลงอย่างง่ายดายนี่แหละพะยะค่ะคือกลยุทธ์แนวนอนของข้าน้อยคำพูดของจางอีราวกับแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในห้องมืดชินหุ้ยเหวินอ๋องตบพระชานุด้วยความเบิกบานพระทัยทรงแต่งตั้งให้จางอีเป็นถึงอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นฉินมอบตราหยกและอำนาจล้นฟ้าให้บุรุษผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกตีจนปางตายเพียงเพราะถูกหาว่าเป็นหัวขโมยเมื่อดาบอาญาสิทธิ์อยู่ในมือจางอีก็พร้อมจะชำระแค้นและเป้าหมายแรกของการทำลายล้างที่เขาวางไว้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับแต่เป็นแคว้นฉู่ดินแดนที่เคยมอบบาดแผลและความอัปยศให้กับเขาอย่างสาสมนั่นเองแคว้นฉู่นั้นมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลทั้งตอนใต้และที่สำคัญที่สุดฉู่กำลังจับมือเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นที่สุดกับแคว้นฉีมหาอำนาจทางตะวันออกความสัมพันธ์ระหว่างฉู่และฉีเปรียบเสมือนเสาหลัก2 ต้นที่ค้ำยันพันธมิตรแนวตั้งเอาไว้หากจางอีสามารถหักเสาแกนกลาง2 ต้นนี้ให้แยกออกจากกันได้โครงสร้างทั้งหมดก็จะถล่มลงมาทันทีและแล้วปฏิบัติการต้มตุ๋นระดับชาติที่แสบสันที่สุดในประวัติศาสตร์จีนก็เริ่มต้นขึ้นจางอีเดินทางออกจากแคว้นฉินมุ่งหน้ากลับไปเยือนแคว้นฉู่อีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้ไปในฐานะบัณฑิตตกยากที่สวมเสื้อผ้าสอมซ่อเขาไปในฐานะทูตพิเศษและอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นมหาอำนาจรถม้าประดับทองคำทหารองครักษ์นับร้อยเดินตามหลังฝุ่นที่ตลบขึ้นจากการเดินทางของเขาบดบังรัศมีของขุนนางฉู่ทุกคนที่เคยเหยียดหยามเขาเมื่อจางอีเข้าเฝ้าชูหวยอ๋องเจ้าผู้ครองแคว้นฉู่เขาใช้ทักษะการอ่านใจคนที่ร่ำเรียนมาจากหุบเขาปีศาจสแกนเข้าไปในกมลสันดานของอ๋องผู้นี้ทันทีจางอีรู้ดีครับว่าชูหวยอ๋องนั้นเป็นคนมักใหญ่ไฟสูงหูเบาและที่สำคัญคือโลภมากจางอีเริ่มเปิดฉากด้วยการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จผสมผสานวาทศิลป์ที่ลื่นไหลราวกับสายน้ำตาอ๋องผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนใต้จางอีค้อมศีรษะลงอย่างนอบน้อมฉินอ๋องเจ้านายของข้าน้อยทรงชื่นชมในพระบารมีของท่านมาเนิ่นนานแคว้นฉินเราปรารถนาอย่างยิ่งที่จะผูกมิตรกับแคว้นฉู่ประดุจพี่น้องแต่ทว่า
ฉินกลับรังเกียจแคว้นฉียิ่งนักเพราะแคว้นฉีมักจะทำตัวหยิ่งยโสและคอยยุแยงให้แคว้นต่างๆบาดหมางกันจางอีหยุดจังหวะชั่วครู่ลอบมองสีหน้าของฉู่หวยอ๋องที่กำลังตั้งใจฟังก่อนจะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงกลางท้องพระโรงฉินอ๋องมีรับสั่งให้ข้าน้อยมาเสนอเงื่อนไขหากแคว้นฉู่ยอมตัดขาดความสัมพันธ์ถอนตัวจากการเป็นพันธมิตรกับแคว้นฉีแคว้นฉินยินดีจะยกดินแดนซางอีอันอุดมสมบูรณ์พื้นที่กว้างใหญ่ถึง600 ลี้ให้เป็นของกำนันแก่แคว้นฉู่แต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะท่านผู้ฟังครับดินแดน600 ลี้มันไม่ใช่หมู่บ้านเล็กๆแต่มันคืออาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลมีประชากรมีทรัพยากรมีภาษีอากรมหาศาลเพียงแค่ได้ยินคำว่า600 ลี้ดวงตาของฉู่หวยอ๋องก็เบิกกว้างเป็นประกายความโลภเข้าครอบงำสติปัญญาจนหมดสิ้นพระองค์คิดคำนวณในใจอย่างรวดเร็วแค่บอกเลิกคบกับแคว้นฉีแคว้นฉู่ก็จะได้ดินแดนเพิ่มขึ้นมหาศาลโดยไม่ต้องเสียทหารแม้แต่คนเดียวมีหรือที่คนอย่างฉู่หวยอ๋องจะไม่คว้าโอกาสนี้ไว้แม้ในท้องพระโรงจะมีขุนนางตงฉินผู้มีวิสัยทัศน์พยายามคุกเข่าโขกศีรษะทัดทานอย่างสุดกำลังเตือนสติอ๋องของตนว่านี่คือเหยื่อล่อของแคว้นฉินหากฉู่ทิ้งฉีแคว้นฉู่จะโดดเดี่ยวและถูกฉินกลืนกินในภายหลังแต่คำเตือนเหล่านั้นกลับถูกเสียงหัวเราะแห่งความปิติยินดีของฉู่หวยอ๋องกลบจนสิ้นพวกเจ้าจะไปรู้อะไรฉู่หวยอ๋องตวาดใส่ขุนนางที่คัดค้านข้าแค่นั่งอยู่เฉยๆก็ได้ดินแดนมาตั้ง600 ลี้นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแคว้นเราต่างหากชูหวยอ๋องไม่เพียงแต่ตกลงรับข้อเสนอของจางอีแต่เพื่อแสดงความจริงใจให้แคว้นฉินเห็นพระองค์ถึงขั้นส่งทูตถือจดหมายไปด่าทอเจ้าผู้ครองแคว้นฉีอย่างสาดเสียเทเสียประกาศตัดขาดความสัมพันธ์อย่างไม่เหลือเยื่อใยแคว้นฉีเมื่อโดนด่าอย่างไร้เหตุผลก็โกรธจัดประกาศตัดขาดแคว้นฉู่และหันไปจับมือเป็นพันธมิตรกับแคว้นฉินแทนทันทีเพียงแค่จางอีขยับลิ้นเสาหลัก2 ต้นของพันธมิตรแนวตั้งก็ร้าวฉานและพังคลืนลงมาอย่างไม่เป็นท่าแต่ความเจ็บแสบยังไม่จบแค่นั้นครับเมื่อฉู่หวยอ๋องส่งราชทูตระดับสูงตามจางอีกลับไปยังแคว้นฉินเพื่อขอรับมอบดินแดนซางอี600 ลี้ตามที่ตกลงกันไว้จางอีก็เริ่มเล่นละครฉากต่อไปทันทีเมื่อขบวนรถม้าของจางอีเดินทางเข้าสู่เขตแคว้นฉินจางอีก็แซงทำเป็นก้าวพลาดพลัดตกจากรถม้าจนได้รับบาดเจ็บที่ขาเขาอ้างว่าเจ็บหนักจนไม่สามารถไปว่าราชการหรือเข้าเฝ้าได้ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่แต่ในจวนปิดประตูเงียบไม่ยอมต้อนรับใครปล่อยให้ราชทูตของแคว้นฉู่ต้องรอเก้ออยู่ในที่พักรับรองวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าราชทูตฉู่กระวนกระวายใจส่งข่าวกลับไปบอกฉู่หวยอ๋องว่าจางอีไม่ยอมออกมาพบฉู่หวยอ๋องผู้โง่เขลาแทนที่จะเอะใจว่าถูกหลอกกลับคิดมโนไปเองว่าหรือว่าจางอีจะเห็นว่าแคว้นฉู่ด่าแคว้นฉียังไม่แรงพอเลยระแวงว่าเรายังมีเยื่อใยต่อกันคิดได้ดังนั้นฉู่หวยอ๋องจึงทำเรื่องที่งี่เง่าที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยการส่งทหารกล้าที่ด่าเก่งที่สุดเดินทางไปถึงชายแดนแคว้นฉีแล้วตะโกนด่าทอแคว้นฉีด่าลามไปถึงบรรพบุรุษอย่างหยาบคายที่สุดตลอดทั้งวันทั้งคืนเพื่อพิสูจน์ให้แคว้นฉินเห็นว่าฉู่เกลียดฉีเข้าไส้แล้วจริงๆเมื่อแคว้นฉีโดนหยามเกียรติขนาดนี้ความแค้นจึงพุ่งทะลุปลอดความหวังที่ฉีกับฉู่จะกลับมาคืนดีกันนั้นกลายเป็นศูนย์อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อสายลับรายงานจางอีว่าแคว้นฉีและแคว้นฉู่แตกหักกันชนิดที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแล้ววันรุ่งขึ้นอาการบาดเจ็บที่ขาของจางอีก็หายสนิทเป็นปลิดทิ้งราวกับมีปาฏิหาริย์จางอีสวมชุดอัครมหาเสนาบดีเต็มยศเดินหน่วยนาฏเข้าวังด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและในที่สุดเขาก็ยอมอนุญาตให้ราชทูตของแคว้นฉู่เข้าพบราชทูตฉู่รีบปรีเข้าไปหาทวงถามถึงสัญญาการส่งมอบดินแดนซางอี600 ลี้ทันทีจางอีแซงทำสีหน้าประหลาดใจเลิกคิ้วขึ้นสูงก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบๆ
ทว่าบาดลึกไปถึงวิญญาณว่า600 ลี้ท่านทูตหูฝาดไปหรือเปล่าข้าจำได้ว่าข้าบอกท่านอ๋องของพวกท่านว่าจะมอบดินแดนส่วนตัวของข้าที่ได้รับพระราชทานมาจำนวน6 ลี้ต่างหากเล่าตัวข้าเป็นเพียงขุนนางจะมีอำนาจไปยกดินแดนของรัฐถึง600 ลี้ให้ใครได้อย่างไรกัน6 ลี้ไม่ใช่600 ลี้ประโยคนี้เปรียบเสมือนฟ้าผ่าลงกลางกระหม่อมของราชทูตฉู่เขาหน้าซีดเผือดเข่าสุดลงกับพื้นแทบไม่เชื่อหูตัวเองเขาเพิ่งตระหนักได้เดี๋ยวนี้เองว่าแคว้นฉู่ทั้งแคว้นได้ถูกบุรุษผู้นี้ต้มตุ๋นจนเปื่อยยุ่ยเสียแล้วเมื่อข่าวนี้ส่งกลับไปถึงแคว้นฉู่ท่านผู้ฟังจินตนาการสีหน้าของฉู่หวยอ๋องออกไหมครับพระองค์แทบจะกระอักเลือดออกมากลางท้องพระโรงความโกรธความอับอายและความแค้นที่ถูกหลอกให้ทิ้งมิตรแท้อย่างแคว้นฉีเพื่อมาแลกกับเศษดิน6 ลี่มันทำให้ฉู่หวยอ๋องสติแตกพระองค์สั่งระดมพลครั้งใหญ่เตรียมทำสงครามล้างแค้นแคว้นฉินทันทีแต่พระองค์ลืมไปว่าในเวลานี้แคว้นฉู่ไม่มีพันธมิตรเหลืออีกแล้วในขณะที่แคว้นฉินได้จับมือกับแคว้นฉีเป็นที่เรียบร้อยการนำทัพไปตีแคว้นฉินในสภาวะเช่นนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าสู่แดนประหารจางอียืนอยู่บนกำแพงเมืองเสียนหยางทอดสายตามองลงไปยังทิศใต้รอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏขึ้นที่มุมปากการล้างแค้นเจ้าหยางอาจเป็นแค่เรื่องส่วนตัวแต่การปั่นหัวฉู่หวยอ๋องจนทำลายแว่นแคว้นได้นี่คือศิลปะนี่คือความงดงามของกลยุทธ์แนวนอนแค่ขยับลิ้นพยัคฆ์แห่งแดนใต้ก็ถูกถอนเขี้ยวเล็บจนหมดสิ้นท่านผู้ฟังครับเมื่อความสำเร็จที่แคว้นฉู่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นจางอีจะนำความวินาศพินาศแบบเดียวกันนี้ไปมอบให้กับแคว้นอื่นๆในพันธมิตรแนวตั้งอย่างไรแผนการขั้นต่อไปที่จะทำให้6 แคว้นต้องหวาดระแวงกันเองจนแทบเป็นบ้าจะล้ำลึกและชวนขนลุกขนาดไหนท่านผู้ฟังครับหลังจากความพินาศของแคว้นฉู่ข่าวการถูกต้มตุ๋นด้วยดินแดน6 ลี่ได้แพร่สะพัดไปทั่วทั้งแผ่นดินจงหยวนอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งแทนที่แว่นแคว้นทั้งหลายจะรวมพลังกันเพื่อแก้แค้นให้ฉู่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงความกลัวได้เริ่มก่อตัวและอย่างรากลึกลงไปในจิตใจของเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆกลยุทธ์แนวนอนหรือเลี่ยนเหิงของจางอีไม่ใช่แค่การเดินสายเจรจาผูกมิตรธรรมดานะครับแต่มันคือศิลปะแห่งการปั่นหัวขั้นสูงสุดมันคือการนำเอาความหวาดระแวงความโลภและความเห็นแก่ตัวที่เป็นสัญชาตญาณดิบของมนุษย์มาตีแผ่และใช้เป็นอาวุธจางอีมองออกอย่างทะลุปลุกโปร่งว่าพันธมิตร6 แคว้นแนวตั้งนั้นเปรียบเสมือนคนแปลกหน้า6 คนที่ถูกจับมัดรวมกันไว้ด้วยเชือกแห่งความกลัวแคว้นฉินทว่าเมื่อใดก็ตามที่เชือกเส้นนั้นเริ่มหย่อนหรือมีใครสักคนแอบพกมีดซ่อนไว้พวกเขาก็พร้อมที่จะตัดเชือกทิ้งและวิ่งหนีเอาตัวรอดทันทีเป้าหมายต่อไปของจางอีไม่ใช่มหาอำนาจที่อยู่ห่างไกลแต่เป็นแคว้นหน้าด่านที่ตั้งประชิดติดกับแคว้นฉินนั่นคือแคว้นเว่ยและแคว้นหานดินแดนทั้งสองนี้เปรียบเสมือนกันชนที่ขวางกั้นแคว้นฉินกับแผ่นดินตะวันออกจางอีรู้ดีว่าหากเจรจากับ2 แคว้นนี้โดยใช้ไม้อ่อนย่อมไม่ได้ผลเขาจึงมาพร้อมกับกระบี่ในฝักที่พร้อมจะชักออกมาข่มขู่ได้ทุกเมื่อจางอีเดินทางเข้าสู่ราชสำนักแคว้นเว่ยเขายืนผ่าเผยอยู่เบื้องหน้าเว่ยอ๋องผู้กำลังมีสีหน้าวิตกกังวลจางอีไม่ได้คุกเข่าอ้อนวอนแต่กลับชี้ให้เว่ยอ๋องเห็นถึงภูมิศาสตร์อันเลวร้ายของแคว้นตนเองตาอ๋องจางอีเริ่มกรีดกรายวาจาแคว้นเว่ยของท่านนั้นเป็นดินแดน4 แยกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจทิศตะวันตกมีฉินทิศใต้มีฉู่ทิศเหนือมีเจ้าทิศตะวันออกมีฉีหากท่านยังดื้อดึงจับมือกับพันธมิตรแนวตั้งเมื่อแคว้นฉินกรีธาทัพบุกทะลวงท่านคิดหรือว่าแคว้นอื่นจะส่งทหารมาช่วยทันพวกเขาต่างก็รอดูท่านถูกบทขยี้
เพื่อจะได้รับผลประโยชน์จากซากศพของแคว้นเว่ยทั้งนั้นคำพูดของจางอีแทงทะลุจุดอ่อนในใจเว่ยอ๋องแคว้นเว่ยเคยเป็นมหาอำนาจมาก่อนก็จริงแต่บัดนี้อ่อนแอลงมากจางอีเสนอทางรอดเดียวให้นั่นคือการหันมาสวามิภักดิ์ยอมรับใช้แคว้นฉินแต่เพียงผู้เดียวแลกกับการที่กองทัพม้าเหล็กของฉินจะไม่เหยียบย่ำดินแดนเว่ยอ๋องผู้หวาดกลัวต่อแสนยานุภาคของทัพฉินและระแวงเพื่อนบ้านอยู่เป็นทุนเดิมจึงจำยอมก้มหัวเซ็นสัญญาทำลายพันธมิตรแนวตั้งแต่โดยดีเมื่อแคว้นเว่ยยอมจำนนจางอีก็หันหัวรถม้ามุ่งหน้าสู่แคว้นหานแคว้นที่เล็กที่สุดแต่มีชัยภูมิภูเขาสลับซับซ้อนจางอีใช้วิธีการคล้ายคลึงกันแต่เพิ่มความกดดันทางจิตวิทยาเข้าไปอีกขั้นเขาขู่ว่าหากแคว้นหานไม่ยอมรับกลยุทธ์แนวนอนแคว้นฉินและแคว้นเว่ยที่ตอนนี้กลายเป็นพวกเดียวกันแล้วจะร่วมมือกันบดขยี้แคว้นหานให้แหลกเป็นจุนหานอ๋องผู้ไร้ที่พึ่งสิ้นหวังและไร้หนทางต่อต้านก็ต้องยอมเสียโรราบต่อจางอีไปอีกแคว้นท่านผู้ฟังครับถึงจุดนี้กำแพงแนวตั้งได้ถูกเจาะทะลวงจนเป็นรูโหว่ขนาดใหญ่แคว้นฉินสามารถเดินทัพเข้าสู่จงหยวนได้โดยไร้สิ่งกีดขวางแล้วแต่งานของจางอียังไม่จบเขายังต้องทำลายพันธมิตรที่เหลือให้สิ้นซากเพื่อไม่ให้มีใครกล้าตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับฉินได้อีกเป้าหมายถัดไปคือแคว้นฉีมหาอำนาจแห่งบุรพาทิตผู้ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งจะแตกหักกับแคว้นชูอย่างรุนแรงเพราะแผงต้มตุ๋น6 ลี่ของจางอีเดินทางไปพบฉีอ๋องและใช้ความร้าวฉานนี้ให้เป็นประโยชน์เขาชี้ให้เห็นว่าในขณะนี้แคว้นชูกำลังผูกใจเจ็บและเตรียมหาทางเล่นงานแคว้นฉีอยู่ทุกเมื่อหากแคว้นฉียังมัวแต่ไปสนใจพันธมิตรแนวตั้งที่ล่มสลายไปแล้วจะต้องเผชิญศึกหนักจากทั้งฉินและชูพร้อมกันจางอียื่นข้อเสนอให้แคว้นฉีจับมือกับแคว้นฉินเพื่อคานอำนาจและรับประกันความปลอดภัยฉีอ๋องผู้ซึ่งกำลังโดดเดี่ยวทางการเมืองจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตกลงจากนั้นจางอีก็บ่ายหน้าขึ้นเหนือสู่แคว้นเจ้าดินแดนแห่งทหารกล้าบนหลังม้าเจ้าอ๋องเป็นกษัตริย์ที่หยิ่งทะนงในแสนยานุภาพทางทหารของตนแต่จางอีก็สามารถหักหอกหักดาบด้วยวาทศิลป์เขาบรรยายภาพความพินาศของแคว้นต่างๆที่ดื้อดึงและชี้ให้เห็นว่ากองทัพเจ้าแม้จะเก่งกาจเพียงใดก็ไม่อาจต้านทานการรุมกินโต๊ะจากแคว้นอื่นๆที่บัดนี้สวามิภักดิ์ต่อฉินไปหมดแล้วเจ้าอ๋องได้แต่กลืนเลือดยอมรับสภาพความเป็นจริงที่โหดร้ายและท้ายที่สุดแคว้นเหยียนแคว้นที่อยู่ห่างไกลที่สุดทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือจางอีไม่จำเป็นต้องใช้คำขู่ที่รุนแรงนักเพียงแค่นำข่าวการยอมจำนนของอีก5 แคว้นไปบอกเยียนอ๋องก็แทบจะเข่าอ่อนและยอมมอบสัตย์สาบานต่อแคว้นฉินทันทีเพราะตระหนักดีว่าระยะทางไม่อาจปกป้องแคว้นเยียนจากกระแสคลื่นแห่งเลี่ยนเหิงได้เลยท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงภาพความสำเร็จอันน่าตื่นตะลึงนี้ดูสิครับเพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่ปีบุรุษเพียงคนเดียวอาศัยรถม้าเพียงคันเดียวและลิ้น3 นิ้วที่อยู่ในปากสามารถเดินทางท่องไปทั่วแผ่นดินเจรจาหว่านล้อมข่มขู่และปั่นประสาทจนทำให้เจ้าผู้ครองแคว้นทั้ง6 ผู้ยิ่งใหญ่ต้องยอมคุกเข่าเสียโรราบทำลายปณิธานของซูฉินที่เคยสร้างกำแพงแนวตั้งไว้อย่างแข็งแกร่งจนพังทลายลงไม่เหลือชิ้นดีนี่ไม่ใช่ชัยชนะทางทหารแต่เป็นชัยชนะทางจิตวิทยาและการทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคจั้นกัวกลยุทธ์แนวนอนของจางอีได้ทำให้แว่นแคว้นทั้งหลายหันหน้าเข้าหาแคว้นฉินทางตะวันตกและหันหลังระแวงเพื่อนบ้านของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบแคว้นฉินได้ก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจเด็ดขาดที่คอยชี้เป็นชี้ตายให้กับทุกรัฐจางอีเดินทางกลับนครเสียนหยางด้วยเกียรติยศสูงสุดเขาได้รับการต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษผู้พิชิตใต้ล่าทรัพย์สมบัติดินแดนและอำนาจบารมีหลั่งไหลมาสู่เขาบัณฑิตตกยากที่เคยถูกตีจนปางตายบัดนี้ได้เหยียบย่ำแผ่นดินทั้ง7 แคว้นไว้ใต้ฝ่าเท้าของเขาแล้วอย่างแท้จริงทว่าในโลกของการเมืองที่พลิกผันได้ตลอดเวลายอดกุนซือผู้ใช้ลิ้นพลิกแผ่นดินผู้นี้
จะสามารถรักษาอำนาจของตนไว้ได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่เมื่อฉินหุ้ยเหวินอ๋องเจ้านายผู้รู้ใจต้องสิ้นพระชนม์ลงและอ๋ององค์ใหม่ที่เกลียดชังจางอีเข้าไส้ได้ก้าวขึ้นมาครองบัลลังก์ชะตากรรมของยอดนักปั่นแห่งยุคจะจบลงเช่นไรท่านผู้ฟังครับในโลกของการเมืองไม่ว่ายุคสมัยใดก็ตามกฎเหล็กข้อหนึ่งที่ทำงานอย่างเที่ยงตรงเสมอคืออำนาจที่ได้มาด้วยความโปรดปรานย่อมเสื่อมสลายได้ด้วยความชิงชังตลอดหลายปีที่ผ่านมาจางอียืนตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแห่งยุคจั้นกัวเขาคืออัครมหาเสนาบดีผู้ไร้เทียมทานเป็นมันสมองที่ฉินหุ้ยเหวินอ๋องทรงโปรดปรานและไว้วางพระทัยที่สุดแคว้นฉินภายใต้การนำร่องของเขาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่ทำให้ทั้ง6แคว้นตะวันออกต้องก้มหัวระแวงกันเองแต่ทว่ารากฐานอำนาจทั้งหมดของจางอีผูกติดอยู่กับลมหายใจของคนเพียงคนเดียวเท่านั้นและแล้วในปีที่311ก่อนคริสตกาลลมหายใจนั้นก็สิ้นสุดลงฉินหุ้ยเหวินอ๋องเสด็จสวรรคตท้องฟ้าเหนือแคว้นฉินที่เคยสว่างไสวสำหรับจางอีพลันมืดมิดลงในพริบตาการผลัดแผ่นดินครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนผู้ครองบัลลังก์แต่มันคือการเปลี่ยนขั้วอำนาจอย่างสิ้นเชิงเพราะผู้ที่ก้าวขึ้นมาสืบทอดอำนาจคือฉินอู่หวังกษัตริย์หนุ่มผู้มีอุปนิสัยและทัศนคติที่สวนทางกับพระบิดาโดยสิ้นเชิงฉินอู่หวังนั้นเป็นกษัตริย์ชาตินักรบพระองค์ทรงโปรดปรานการใช้กำลังทรงโปรดการยกของหนักทรงโปรดขุนพลที่รบพุ่งด้วยเลือดและเนื้อและที่สำคัญที่สุดพระองค์ทรงเกลียดชังนักการทูตที่ใช้เพียงฝีปากอย่างจางอีเข้ากระดูกดำตั้งแต่ครั้งยังเป็นรัชทายาทฉินอู่หวังมักจะมองจางอีด้วยหางตาทรงมองว่าคนพวกนี้เป็นเพียงพวกปลิ้นปล้อนตลบตะแลงไร้สัจจะและไม่คู่ควรกับเกียรติยศแห่งแคว้นฉินเมื่อฉินอู่หวังขึ้นครองราชย์บรรยากาศในราชสำนักก็พลิกคว่ำพลิกหงายทันทีขุนนางเก่าขุนพลและศัตรูทางการเมืองที่เคยถูกจางอีกดหัวไว้ต่างพากันดาหน้าออกมาผสมโรงพวกเขากระซิบกราบทูลฉินอู่หวังทุกวี่ทุกวันตาอ๋องจางอีผู้นี้เป็นคนอกตัญญูมันไร้ซึ่งความจงรักภักดีต่อรัฐใดๆมันทำงานเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นบัดนี้6แคว้นตะวันออกก็เกลียดชังแคว้นฉินเพราะฝีมือการต้มตุ๋นของมันหากเก็บมันไว้จะเป็นภัยต่อแคว้นฉินในภายภาคหน้าพะยะค่ะข่าวลือและการใส่ร้ายป้ายสีทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆประกอบกับเมื่อ6แคว้นตะวันออกได้ข่าวว่าฉินอู่หวังเกลียดชังจางอีพวกเขาก็สบโอกาสพากันฉีกสนธิสัญญาแนวนอนทิ้งหันกลับมาจับมือกันตั้งพันธมิตรแนวตั้งเพื่อต่อต้านแคว้นฉินอีกครั้งท่านผู้ฟังครับลองจินตนาการถึงสถานการณ์ของจางอีในเวลานั้นดูสิครับพันธมิตรที่เขาสร้างมากับมือพังทลายลงเจ้านายผู้คอยคุ้มครองก็ด่วนจากไปเจ้านายใหม่ก็จ้องจะเอาชีวิตขุนนางรอบข้างก็เตรียมจะรุมถึงกระชากเนื้อเขามากินดาบประหารเล่มเขื่องกำลังจ่ออยู่ที่คอหอยของเขาแล้วจริงๆหากเป็นคนปกติคงจะคุกเข่าร้องไห้กอดขาอ้อนวอนขอชีวิตหรือไม่ก็ลอบหลบหนีออกจากเมืองหลวงในยามวิกาลแต่คนอย่างจางอีศิษย์เอกแห่งหุบเขาปีศาจผู้ซึ่งเคยโดนโบยจนเนื้อหลุดมาแล้วเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและเขาจะขอใช้ลิ้นของเขาพลิกสถานการณ์แห่งความเป็นความตายนี้อีกครั้งจางอีขอเข้าเฝ้าฉินอู่หวังเป็นการส่วนตัวเขาก้าวเข้ามาในท้องพระโรงด้วยท่วงท่าที่สง่าผ่าเผยไร้ซึ่งความหวาดกลัวเขาไม่ได้แก้ตัวเรื่องข่าวลือและไม่ได้ขอร้องความเมตตาแต่เขากลับเสนอแผนการขั้นสุดยอดที่จะทำให้แคว้นฉินได้เปรียบทางทหารตาอ๋องจางอีกราบทูลด้วยน้ำเสียงราบเรียบข้าน้อยรู้ตัวดีว่าข้าน้อยเป็นที่เกลียดชังของคนทั้งแผ่นดินโดยเฉพาะแคว้นฉีทางตะวันออกฉีอ๋องนั้นแค้นข้าน้อยแทบกระอักเลือดและประกาศไว้ว่าไม่ว่าจางอีจะไปอยู่ที่แคว้นใดแคว้นฉีจะยกทัพไปบดขยี้แคว้นนั้นให้ราบคาบจางอีหยุดจังหวะชั่วครู่ลอบมองพระพักตร์ของฉินอู่หวังที่กำลังตั้งใจฟัง
ดังนั้นข้าน้อยขอเสนอแผนการให้แก่แคว้นฉินข้าน้อยจะขอเนรเทศตัวเองเดินทางไปรับใช้แคว้นเว่ยเมื่อแคว้นฉีรู้ว่าข้าน้อยอยู่ที่นั่นจะต้องกรีธาทัพใหญ่ไปตีแคว้นเว่ยอย่างแน่นอนและในจังหวะที่มหาอำนาจอย่างฉีและเว่ยกำลังสู้รบกันจนพละกำลังถดถอยต้าอ๋องก็สามารถส่งกองทัพฉินเข้าตลบหลังตีเอาแคว้นหานและรุกคืบเข้าสู่จงหยวนได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเปลืองแรงเลยพะยะค่ะนี่คือสติปัญญาที่ลึกล้ำจนหน้าขนลุกครับท่านผู้ฟังจางอีกำลังขายตัวเองให้เป็นเหยื่อล่อเขากำลังบอกเจ้านายใหม่ว่าให้ข้าจากไปเถิดการจากไปของข้าจะทำประโยชน์ให้ท่านได้มากกว่าการบั่นคอข้าทิ้งที่นี่ชินอู่หวังแม้จะเกลียดจางอีแต่เมื่อได้ฟังแผนการนี้ก็ทรงเห็นพ้องด้วยว่านี่คือกลยุทธ์ที่หลักแหลมพระองค์จึงพระราชทานอนุญาตให้จางอีเดินทางออกจากแคว้นฉินพร้อมกับมอบรถม้าและทรัพย์สินให้จำนวนหนึ่งจางอีทำสำเร็จครับเขาใช้ความเกลียดชังที่คนอื่นมีต่อเขามาเป็นเกราะกำบังและใช้มันเปิดประตูสู่อิสรภาพได้อย่างงดงามเมื่อจางอีเดินทางไปถึงแคว้นเว่ยอ๋องผู้ซึ่งเคยถูกเขาข่มขู่มาก่อนกลับอ้าแขนรับเขาอย่างเต็มใจเพราะเชื่อมั่นในสติปัญญาของบุรุษผู้นี้ทว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามที่จางอีคาดการไว้พอแคว้นฉีรู้ข่าวว่าจางอีไปอยู่แคว้นเว่ยฉีอ๋องก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟสั่งระดมพลเตรียมบุกแคว้นเว่ยทันทีแคว้นเว่ยตกใจกลัวจนสติแตกเว่ยอ๋องรีบวิ่งมาหาจางอีเพื่อขอความช่วยเหลือจางอียิ้มมุมปากอย่างเยือกเย็นและกล่าวว่าตาอ๋องอย่าได้กังวลข้าน้อยมีวิธีจัดการเรื่องนี้จางอีไม่ได้ส่งทหารไปรบแต่เขาส่งสายลับฝีปากเอกลอบเดินทางไปเข้าเฝ้าฉีอ๋องสายลับผู้นั้นกราบทูลฉีอ๋องว่าตาอ๋องท่านกำลังหลงกลจางอีแล้วท่านทราบหรือไม่ว่าทำไมจางอีถึงยอมทิ้งความเจริญในแคว้นฉินมาอยู่แคว้นเว่ยนั่นเป็นเพราะจางอีได้ตกลงกับฉินอู่หวังไว้ว่าจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้ท่านยกทัพมาตีแคว้นเว่ยเพื่อที่แคว้นฉินจะได้ฉวยโอกาสยกทัพเข้ามายึดดินแดนตรงกลางหากท่านยกทัพไปตีแคว้นเว่ยก็เท่ากับว่าท่านกำลังทำตามแผนของจางอีและสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับแคว้นฉินนะพะยะค่ะเมื่อฉีอ๋องได้ฟังดังนั้นก็ตกตะลึงจนหน้าถอดสีพระองค์รีบสั่งถอนทัพกลับแคว้นฉีทันทีเพราะไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของจางอีและแคว้นฉินเพียงเท่านี้วิกฤตการณ์ของแคว้นเว่ยก็ถูกคลี่คลายลงยังหมดจดจางอีไม่เพียงแต่เอาชีวิตรอดออกมาจากแคว้นฉินได้แต่เขายังสร้างผลงานชิ้นโบแดงปกป้องแคว้นเว่ยจากการรุกรานได้ด้วยการใช้เพียงคำพูดประโยคเดียวเว่ยอ๋องซาบซึ้งใจยิ่งนักจึงแต่งตั้งให้จางอีดำรงตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีแห่งแคว้นเว่ยมอบชีวิตที่สงบสุขและเกียรติยศให้ในช่วงบั้นปลายจางอีใช้ชีวิตอยู่ในแคว้นเว่ยได้เพียงไม่นานในปีที่309ก่อนคริสตกาลชายผู้ที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแผ่นดินจีนมาตลอดชีวิตชายผู้ที่ใช้ลิ้นพลิกฟ้าว่ำดินก็ได้สิ้นลมหายใจลงอย่างสงบด้วยโรคชราท่านผู้ฟังครับในยุคจั้นกัวที่ขุนนางและกุนซือส่วนใหญ่มักมีจุดจบด้วยการถูกประหารถูกลอบสังหารหรือถูกฉีกร่างด้วยรถม้าการที่คนอย่างจางอีผู้สร้างศัตรูไว้ทั่วทั้งแผ่นดินสามารถเอาตัวรอดจนหมดอายุไขและตายอย่างสงบบนเตียงนอนของตนเองได้นั้นนับเป็นปาฏิหาริย์และเครื่องยืนยันถึงสุดยอดสติปัญญาของเขาอย่างแท้จริงแม้ร่างกายของจางอีจะสลายกลายเป็นธุลีแต่มรดกทั้งความคิดและผลงานที่เขาทิ้งไว้ได้ฝังรากลึกลงไปในหน้าประวัติศาสตร์จีนอย่างไม่อาจลบเลือนกลยุทธ์เลี่ยนเหิงหรือแนวนอนของเขาได้ทำลายความไว้วางใจของแว่นแคว้นทั้ง6ทางตะวันออกไปจนหมดสิ้นแม้ว่าในยุคหลังแคว้นเหล่านั้นจะพยายามกลับมารวมตัวกันอีกกี่ครั้งแต่มันก็เต็มไปด้วยรอยร้าวความระแวงแคลงใจและความพร้อมที่จะแทงข้างหลังกันเองเสมอจางอีได้ถางทางอันรกชัดทำลายกำแพงมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดและเตรียมดินแดนจงหยวนให้กลายเป็นทุ่งราบที่รอคอยการเก็บเกี่ยว
และในอีก100 กว่าปีต่อมา มหาบุรุษผู้สืบสายเลือดแห่งแคว้นฉินนามว่าอิงเจิ้งก็ได้ควบม้าเหล็กเหยียบย่ำไปบนเส้นทางที่จางอีกรุ่ยเอาไว้รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจินซีฮ่องเต้ปฐมจักรพรรดิแห่งประวัติศาสตร์จีนหากไม่มีวิสัยทัศน์และการปั่นป่วนของจางอีในวันนั้นก็อาจจะไม่มีการรวมชาติของจินซีฮ่องเต้ในวันนี้ชายผู้เริ่มจากบัณฑิตตกยากที่ถูกตีจนปางตายได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่าหากรู้จักใช้วาจาให้ถูกต้องมันก็คืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพนับล้านคนจบลงไปแล้วครับสำหรับตำนานของจางอียอดนักปั่นผู้ทุบพันธมิตรแตกกระจุยท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเล่ห์เหลี่ยมและชั้นเชิงของชายผู้นี้หากท่านเป็นชูหวยอ๋องท่านจะหลงกลข้อเสนอดินแดน600 ลี้หรือไม่คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดความมันในมหากาพย์เลียดก๊กตอนต่อไปแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ฟังความเข้มข้นของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้พฤติกรรมของจางอีนั้นไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีตแต่มันแฝงไปด้วยจิตวิทยาการเจรจาต่อรองการปั่นหัวคนแก๊สไลทิงและวิธีการเอาตัวรอดในโลก Corporate Politics ที่คนยุคปัจจุบันสามารถถอดรหัสมาปรับใช้ได้ท่านผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Exclusive Analysis ช่วงเวลาที่เราจะถอดหมวกนักประวัติศาสตร์แล้วสวมแว่นตาของนักจิตวิทยาและนักกลยุทธ์องค์กรเพื่อชำแหละพฤติกรรมของตัวละครในมหากาพย์เลียดก๊กกันให้ลึกถึงแก่นกระดูกเรื่องราวของจางอีไม่ใช่แค่พงศาวดารการเมืองโบราณแต่มันคือ Case Study ระดับ Masterpiece ของวิชาจิตวิทยาการบงการมนุษย์ Dark Psychologyและศิลปะการเอาตัวรอดในโลกออฟฟิศที่เต็มไปด้วยการเมืองอันโหดร้าย Corporate Politics สิ่งที่จางอีทำเมื่อกว่า 2,000 ปีที่แล้วแทบไม่ต่างอะไรกับกลยุทธ์ทางธุรกิจหรือการปั่นประสาทที่เราเห็นกันในโลกยุคปัจจุบันเลยครับคำถามที่น่าสนใจที่สุดจากเรื่องราวนี้คือทำไมผู้นำระดับประเทศอย่างชูหวยอ๋องหรือเจ้าผู้ครองแคว้นต่างๆที่รายล้อมไปด้วยกุนซือและขุนนางระดับหัวกะทิถึงยอมพ่ายแพ้ต่อคำลวงของผู้ชายเพียงคนเดียวพวกเขาโง่เขลาอย่างนั้นหรือคำตอบคือไม่ใช่ครับพวกเขาไม่ได้โง่แต่พวกเขาพ่ายแพ้ต่ออารมณ์ของตัวเองต่างหากเรามาถอดรหัสความสำเร็จของยอดนักปั่นผู้นี้ผ่าน3บทเรียนสำคัญกันครับบทเรียนที่1ศิลปะแห่งการทำลายล้างด้วยความโลภ The Scam และ Confirmation Bias ท่านผู้ฟังลองวิเคราะห์ปฏิบัติการต้มตุ๋นที่โด่งดังที่สุดของจางอีดูนะครับการหลอกให้แคว้นฉู่ทิ้งแคว้นฉีแลกกับดินแดน600 ลี้ในทางธุรกิจนี่เปรียบเสมือนการที่บริษัทคู่แข่งส่งตัวแทนมาเสนอผลประโยชน์มหาศาลให้กับ CEO ของเราเพื่อแลกกับการฉีกสัญญาพาร์ทเนอร์ชิพกับพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุดทำไมฉู่หวยอ๋องถึงติดกับดักนี้อย่างง่ายดายทั้งที่มีขุนนางตงฉินคอยทัดทานอย่างหนักในเชิงจิตวิทยาสิ่งนี้เรียกว่า confirmation bias ความลำเอียงเพื่อยืนยันสิ่งที่ตนอยากเชื่อผสมกับ greed ความโลภจางอีรู้ดีว่าฉู่หวยอ๋องมีความทะเยอทะยานและหิวกระหายแผ่นดินเป็นทุนเดิมเมื่อจางอีโยนตัวเลข600 ลี้ซึ่งเป็นตัวเลขที่ใหญ่เกินกว่าจะต้านทานได้ลงไปบนโต๊ะสมองของฉู่หวยอ๋องก็ทำการปิดกั้นตรรกะและเหตุผลอื่นๆไปโดยอัตโนมัติพระองค์เลือกที่จะได้ยินเฉพาะสิ่งที่อยากได้ยินและมองข้ามความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่และจุดที่พีคที่สุดคือตอนที่จางอีพลิกลิ้นจาก600 ลี้เป็น6 ลี้นี่คือพฤติกรรมที่เข้าข่ายแก๊สไลติงอย่างสมบูรณ์แบบครับแก๊สไลติงคือการปั่นหัวให้อีกฝ่ายสับสนและตั้งคำถามกับความทรงจำหรือการรับรู้ของตัวเองจางอีไม่ได้พูดว่าข้าหลอกพวกเจ้าแต่เขาพูดหน้าตาเฉยว่าท่านทูตหูฝาดไปเองหรือเปล่าข้าพูดว่า6 ลี้มาตั้งแต่ต้นนะการทำแบบนี้ไม่เพียงแต่ฉีกสัญญาแต่ยังเป็นการตบหน้าหยามเกียรติและทำลายความมั่นใจของอีกฝ่ายจนป่นปี้
บทเรียนสำหรับโลกยุคปัจจุบันคือคำลวงที่อันตรายที่สุดไม่ใช่คำลวงที่แนบเนียนที่สุดแต่มันคือคำลวงที่ตอบสนองต่อกิเลสและความปรารถนาส่วนลึกของเราได้ตรงจุดที่สุดต่างหากเมื่อใดก็ตามที่เราเจอข้อเสนอที่ดูดีเกินกว่าจะเป็นไปได้ too good to be true ในจังหวะที่เรากำลังต้องการมันอย่างหนักนั่นแหละครับคือวินาทีที่เราต้องระวังตัวที่สุดเพราะเราอาจกำลังเผชิญหน้ากับจางอีในคราบของนักธุรกิจอยู่ก็เป็นได้บทเรียนที่ 2 ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ขั้นสุดยอด extreme resilience และการรู้จัก core competency ของตนเองหากถามว่าจุดแข็งที่สุดของจางอีคืออะไรหลายคนอาจตอบว่าวาทศิลป์แต่ข้าพเจ้ามองว่ามันคือความทรหดทางจิตใจ resilience ครับย้อนกลับไปในฉากที่จางอีถูกเจ้าหยางสั่งโบยจนเกือบตายถูกโยนทิ้งไว้ข้างถนนราวกับขยะหากเป็นคนทั่วไปทันทีที่รอดตายมาได้คงจะฟูมฟายร้องขอความยุติธรรมหรือไม่ก็จมดิ่งอยู่กับความรู้สึกด้อยค่าและซึมเศร้าไปตลอดชีวิตแต่จางอีไม่ใช่แบบนั้นเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาคำถามแรกที่เขาถามภรรยาไม่ใช่ใครเป็นคนทำข้าหรือข้าจะทำอย่างไรดีแต่เขาถามว่าลิ้นของข้ายืนอยู่ดีหรือไม่ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้จางอีรู้ว่าร่างกายของเขาไม่ใช่สินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดศักดิ์ศรีจอมปลอมก็ไม่ใช่สิ่งที่กินได้แต่สติปัญญาและวาทศิลป์ซึ่งแสดงออกผ่านลิ้นต่างหากที่เป็น core competency สมรรถนะหลักของเขาตราบใดที่เครื่องมือทำมาหากินชิ้นนี้ยังไม่ถูกทำลายเขาก็ยังมีต้นทุนพอที่จะพลิกฟื้นกลับมาเป็นผู้ชนะได้เสมอในโลกของการทำงานหรือ corporate politics เราอาจจะพบเจอกับความอายุติธรรมการถูกใส่ร้ายหรือการถูกกลั่นแกล้งจากเจ้านายและเพื่อนร่วมงานจนทำให้เราสูญเสียตำแหน่งสูญเสียความภาคภูมิใจและเจ็บปวดเจียนตายแต่บทเรียนจากจางอีสอนเราว่าจงแยกความบอบช้ำทางความรู้สึกออกจากศักยภาพที่แท้จริงของเราให้ได้แม้คุณจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแต่ความรู้ประสบการณ์และทักษะที่อยู่ในหัวของคุณไม่มีใครสามารถโบยตีหรือแย่งชิงมันไปได้ขอเพียงแค่ลิ้นของคุณยังอยู่ขอเพียงแค่ core competency ของคุณยังเฉียบคมคุณก็สามารถเดินไปเปิดประตูบานใหม่ที่แคว้นอื่นหรือบริษัทอื่นที่พร้อมจะเห็นคุณค่าของคุณได้เสมอบทเรียนที่ 3 การจัดการเจ้านายที่เป็นพิษ Managing a hostile boss ด้วยการจัดวางกลยุทธ์วินๆแบบร้ายกาจฉากสุดท้ายของจางอีก่อนที่จะหนีรอดออกจากแคว้นฉินคือความคลาสสิกของการจัดการวิกฤตครับเมื่อฉินหุยเหวินอ๋องเจ้านายผู้ปกป้องเขาสิ้นพระชนและฉินอู่หวังเจ้านายใหม่ที่เกลียดเขาเข้าไส้ก้าวขึ้นมาจางอีตกอยู่ในสถานะที่เรียกว่า dead end หรือทางตันทางการเมืองอย่างแท้จริงคนเก่งๆหลายคนในบริษัทมักจะตกม้าตายเมื่อมีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารหากผู้บริหารคนใหม่ไม่ชอบหน้าเราสัญชาตญาณแรกของคนส่วนใหญ่คือการต่อต้านพยายามประจบประแจงเพื่อเอาชนะใจหรือไม่ก็ลาออกไปดื้อๆแต่จางอีก้าวล้ำไปกว่านั้นมากครับเขาวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยหลักการ interest based negotiation การเจรจาบนพื้นฐานของผลประโยชน์เขาตระหนักดีว่าการพยายามทำให้ฉินอู่หวังกลับมารักเขานั้นเป็นเรื่องที่เสียเวลาและเป็นไปไม่ได้สิ่งเดียวที่ฉินอู่หวังต้องการคือแผ่นดินใหม่ๆและการกำจัดจางอีไปให้พ้นหน้าจางอีจึงเอาความต้องการของเจ้านายมาบวกกับความต้องการของตนเองนั่นคือการเอาชีวิตรอดแล้วสร้างเป็นข้อเสนอที่เจ้านายไม่อาจปฏิเสธได้เขาเอาความเกลียดชังที่คนทั้งแผ่นดินมีต่อเขามาแปรเปลี่ยนเป็นอาวุธทางยุทธศาสตร์ให้กับแคว้นฉินโดยเสนอตัวไปเป็นเหยื่อล่อให้แคว้นฉียกทัพไปตีแคว้นเว่ยเพื่อเปิดช่องว่างให้แคว้นฉินบุกจงหยวนนี่คือการลาออกที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์ครับจางอีไม่ได้เดินออกไปตัวเปล่าแต่เขาทำให้เจ้านายที่เกลียดเขายอมอนุมัติการเดินทางมอบทรัพย์สินให้และยังคงรักษาผลประโยชน์ของแคว้นฉินเอาไว้ได้อย่างน้อยก็ในมุมมองของฉินอู่หวังในตอนนั้นเขาเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นสปอนเซอร์ในการเดินทางไปสู่อนาคตใหม่ได้อย่างแนบเนียนท่านผู้ฟังครับ
ตำนานของจางอีอาจจะดูโหดร้าย เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการหลอกลวง แต่นี่แหละครับ คือสัจธรรมของโลกมนุษย์ที่ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันและการช่วงชิงผลประโยชน์ มหากาพย์เลียดก๊กไม่ได้บันทึกเรื่องราวเหล่านี้ไว้เพื่อให้เราเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการไปคดโกงใคร แต่มันถูกจารึกไว้เป็นวัคซีนเพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้มีภูมิคุ้มกันทางสติปัญญา เมื่อเราเข้าใจว่านักปั่นชั้นยอดเขาคิดและทำกันอย่างไร เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของคนเหล่านั้นโดยง่าย จงรักษาลิ้นและความสามารถของคุณไว้ให้มั่นคง อย่าให้ความโลภมาบดบังสายตา และเมื่อถึงคราวที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด จงจำไว้ว่าทุกวิกฤตย่อมมีช่องโหว่ให้เราใช้เป็นบันไดเพื่อก้าวต่อไปได้เสมอ ขอเพียงแค่เราตั้งสติและมองเห็นมันให้ออก สำหรับวันนี้ข้าน้อยมหากาพย์เลียดก๊กต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านก้าวเดินในโลกแห่งการทำงานและชีวิตประจำวันด้วยความเฉียบแหลมและรู้เท่าทันดังยอดกุนซือ แล้วพบกันใหม่ในอีพีหน้า สวัสดีครับ